to it all. Everything on our own. We don't need anything or anyone. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me? ร้องเพลงสักหนึ่งเพลงให้ช่วยได้ให้ช่วยได้มาคำเฉยๆนะครับเพลงเจ้าสาวชอบช่วยอยากเกินเวลาได้ยินคำเฉยๆอย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจอาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้คนที่บางอย่างเคยคล้ายเราเช้านี้ต้องขอดูหน่อยว่าเจ้าบ่าวเนี่ยตื่นตัวหรือเปล่าอยากให้พี่ต่อสะกดชื่อนามสกุลของเจ้าสาวแบบย้อนกลับนอนหนูสระอูขอหีบครับย้อนเยี่ยมยิ่งค่ะ Would you lie with me? ย้อนเยี่ยมย้อนเยี่ยมย้อนเยี่ยม Just forget the world ย้อนเยี่ยมBefore we get too old, show me a garden that's bursting in light. Let's waste time chasing cars.Around our head. สุดท้ายมดอยากถามว่าถ้าได้เจ้าสาวไปแล้วเนี่ยเราพี่ต่อจะรักและดูแลน้องสาวมดเป็นอย่างดีหรือเปล่าจะดูแลใส่น้องใหม่เป็นอย่างดีครับเหมือนเดิมตลอดไม่เปลี่ยนแปลงนะไม่มีโปรเนาะพยายามตอบโปรให้ ไม่เป็นไรโปรมันตอบไปเรื่อยๆ เนี่ยมันจะมีการสวิตช์โปรครับโปรที่ดีขึ้นใช่ไหมShow me a garden that's bursting into light. All that I am, all that I ever was. ก็ขอบคุณคุณแม่ครับที่เลี้ยงดูแล้วก็ให้การศึกษาเป็นอย่างดีจนถึงให้ผมมีอนาคตการงานที่รุ่งเรืองวันนี้ครับก็อะไรที่เคยทำไม่ค่อยดีที่ผ่านมาก็พ่อแม่ก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็อบรมสั่งสอนแล้วให้ภัยมันตลอดขอบคุณมากครับวันนี้เป็นโอกาสว่าเป็นวันมงคลก็อยากจะให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดชีวิตเลยครับก็วันนี้เป็นวันดีนะก็ขอให้ทั้งต่อและใหม่มีความรักและอยู่กันตลอดไปนะคะแม่นะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ยกน้องใหม่ให้เป็นศรีภรรยานะครับก็ขอบคุณที่ดูแลแล้วก็ให้โอกาสผมตอนที่ทุกครั้งที่ไปทานข้าวหรือว่าเปิดรับผมเป็นชาชินครอบครัวผมจะดูแลใส่น้องใหม่เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับขอบคุณแม่กับป๋ามากค่ะที่ก็ส่งไปถึงฝั่งแล้วก็ส่งสูงนะคะก็จะตั้งใจทำงานให้ที่บริษัทค่ะ
ต่อก็พี่ต่อเป็นคนใจดีแล้วก็ที่ผ่านมาค่ะตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักกันมาเกือบ3ปีเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีวันไหนที่พี่ต่อไม่ดีกับใหม่เลยใหม่จำได้ว่าเมื่อก่อนใหม่เคยถามเพื่อนว่าถ้าเราแบบเจอผู้ชายที่เราอยากจะแต่งงานด้วยอ่ะมันต้องรู้สึกแบบไหนหรอแบบเอ้ยคือเรารู้แล้วว่าคนนี้เราอยากแต่งงานด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพื่อนใหม่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าถึงเวลาแกเจอคนนั้นอ่ะแกจะรู้เองว่าคนนี้แหละก็ขอบคุณพี่ต่อที่ดูแลใหม่เป็นอย่างดีมาตลอดไม่ว่าใหม่จะขอความช่วยเหลืออะไรอะค่ะพี่ต่อก็จะคอยช่วยเหลือใหม่ตลอดแล้วก็ขอบคุณที่พี่ต่อทำให้ใหม่รู้ว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามแบบที่คนอื่นเขาว่ากันจริงๆขอบคุณค่ะที่ผ่านมานะครับน้องใหม่ได้ดูแลเอาใจใส่ผมในทุกๆเรื่องรวมทั้งยังเผื่อแผ่ความใส่ใจเหล่านั้นมายังครอบครัวผมด้วยนะครับสุดท้ายนะครับก็คือต้องขอบคุณน้องใหม่ครับที่เปิดใจแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้คบหาผมจนถึงทำให้เรามีวันสำคัญผมจะดูแลแล้วจะใส่น้องใหม่เป็นอย่างดีขอบคุณครับ